ไสยศาสตร์เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับและเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเองต้องบอกกับทุกๆคนก่อนว่าความเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่ใครๆก็จะเชื่อเพราะอย่างนั้นแล้วผมจึงอยากจะให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ8 ปีก่อนตอนที่ผมยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างใหญ่และก็มีหลากหลายคณะตอนที่เข้ามาเป็นเด็กปี1ใหม่ๆผมก็ได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนๆที่มาจากหลายจังหวัดจนกระทั่งเริ่มจับกลุ่มกันได้ในกลุ่มของผมก็จะมีเพื่อนอยู่ด้วยกันประมาณ5 คนถ้ารวมผมด้วยก็จะเป็น6 คนผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ชาย2 คนที่อยู่ในกลุ่มนี้ครับและเพราะผมเป็นคนหน้าตาดีเลยทำให้มีคนสนใจผมอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่ผมไม่ได้จะอวดหรือบอกว่าตัวเองหล่อนะครับแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ไม่นานหลังจากที่เรียนไปได้สักพักผมก็ได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่ามิวเป็นคนที่สวยน่ารักและมีแต่คนชอบซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมเองและผมก็มีโอกาสได้คบหาดูใจกับมิวครับตอนที่เราคบกันแรกๆคงต้องบอกว่ามันเหมือนกับโลกทั้งใบมีแค่เรา2 คนจริงๆผมไม่ค่อยไปเรียนไม่ค่อยสนใจทำงานและที่สำคัญมันทำให้ผมการเรียนของผมตกลงอย่างมากจนเรื่องนี้เริ่มรู้ไปถึงหูพ่อและแม่ของผมพ่อของผมเป็นคนที่เข้มงวดก็เลยมาหาผมที่มหาวิทยาลัยเพื่อคุยกับอาจารย์และคุยกับเพื่อนๆตอนนั้นผมยอมรับนะครับว่าผมค่อนข้างที่จะอายเพราะมันดูเหมือนกับผมเป็นเด็กที่เกเรไม่เอาทานจริงๆแล้วก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยผมเป็นเด็กเรียนมากก็เลยคิดว่าที่ผลการเรียนมันตกอาจจะเป็นเพราะผมมีแฟนพ่อเลยบังคับให้ผมเลิกกับมิวแต่เพราะตอนนั้นผมรักมิวมากจึงทำให้ผมตัดสินใจที่จะโกหกพ่อว่าผมเลิกกับเธอไปแล้วแต่ความจริงในตอนนั้นผมกลับย้ายเข้าไปอยู่ที่หอของมิวโดยที่ไม่ได้บอกใครอีกอย่างมิวเธอเป็นรุ่นพี่ครับแต่เป็นรุ่นพี่ต่างคณะที่ใครๆก็รู้จักเพราะเธอเรียนมาหลายปีแล้วจนเกือบจะครบโควต้า8 ปีถึงจะรู้อย่างนั้นแต่ความรักก็ทำให้ผมดูโง่มากๆจนกระทั่งปี2เทอม2อาจารย์ก็บอกกับผมว่าถ้าเกิดผมยังทำตัวแบบนี้อีกต่อไปปี3ที่กำลังจะขึ้นนั้นผมอาจจะไม่ได้เรียนต่อที่นี่เพราะเกรดเฉลี่ยไม่ถึงและโดนรีไทร์ออกเมื่อเกรดเฉลี่ยออกมาผลก็ปรากฏว่าผมโดนรีไทร์ออกจริงๆครับผมพยายามแก้ปัญหานี้โดยการเอาใบเกรดเฉลี่ยชั้นม.6 ที่ผมมีติดตัวไว้สมัครเข้าเรียนใหม่อีกคณะหนึ่งเพราะเอกสารต่างๆมันไม่สามารถที่จะทำให้ผมสมัครเข้าเรียนได้ชีวิตของผมตอนนั้นค่อนข้างจะแย่ผมไม่กล้าที่จะบอกพ่อและแม่เพราะกลัวว่าจะมีปัญหาแต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจที่จะบอกเพราะมันคงถึงเวลาแล้วที่ผมควรจะยอมรับความจริงวันที่ผมบอกความจริงกับพ่อและแม่ออกไปก็ทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วพวกท่านไม่ได้คิดจะว่าอะไรผมเลยกลับบอกให้ผมเริ่มต้นใหม่และทำให้ดีกว่าเดิมแต่สิ่งที่ผมยังคงมีเหมือนเดิมคือความรักที่มีให้กับมิวครับและดูเหมือนว่าผมเองกำลังจะโดนทิ้งหนุ่มเอ้ยเอ็งไปทำอะไรมาคุณลุงท่าทางมอซอแต่งตัวสกปรกทักผมระหว่างที่ผมกำลังรอมิวซื้อของอยู่ที่ริมถนนผมไม่ได้ตอบอะไรออกไปนอกเสียจากขยับตัวหนีและหันหน้าไปทางอื่นชีวิตของเอ็งตอนนี้คงจะแย่มากสินะรีบไปถอนของออกซะ
ก่อนที่มันจะกินเองไปทั้งตัวลุงคนนั้นพูดจบก็เดินหนีผมไปผมรู้สึกงงๆแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับคืนนั้นผมกลับมาคิดทบทวนในสิ่งที่ลุงคนนั้นพูดเกี่ยวกับเรื่องของจนทำให้ผมเริ่มคิดได้ว่าหรือจริงๆแล้วที่ผมอยู่กับมิวได้อาจจะเป็นเพราะมิวทำของใส่ผมคงต้องเล่าเท้าความกลับไปว่าตลอดเวลาที่คบกันผมเองก็ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่เพราะเรามีปัญหากันเรื่องคนอื่นค่อนข้างจะบ่อยและคนที่มีก็คือมิวไม่ใช่ผมมิวแอบคุยกับคนอื่นบ่อยๆและผมก็มักจะจับได้ทุกครั้งผมเสียใจแต่ก็ไม่เคยคิดจะหนีเธอไปไหนอีกทั้งยังรู้สึกรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าผมไม่สามารถที่จะรักใครได้อีกแล้วคืนนั้นผมนอนคิดอยู่ตลอดทั้งคืนและตัดสินใจว่าจะกลับไปที่หอพักซึ่งแชร์ห้องไว้กับเพื่อนไอ้เบนที่เห็นผมกลับมาที่ห้องก็รู้สึกแปลกใจและทักผมขึ้นทันทีว่าทำไมผอมลงไปมากผมเองก็ไม่ได้ตอบอะไรนอกเสียจากเข้ามาเก็บเสื้อผ้าของตัวเองนี่มึงจะย้ายของไปอยู่กับพี่มิวเลยเหรอวะเปล่ากูจะมาเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านน่ะผมบอกไอ้เบนออกไปพลางเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าที่เตรียมมาและผมก็เจอของบางอย่างที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าฝั่งที่เป็นของผมมันเป็นเหมือนกับตุ๊กตาตัวเล็กๆที่ผูกติดกันไว้แต่มันไม่เหมือนตุ๊กตาที่เราเคยเห็นกันนะครับมันดูเหมือนพวงกุญแจซะมากกว่าผมถามไอ้เบนว่าของสิ่งนี้เป็นของไอ้เบนหรือเปล่ามันก็ตอบปฏิเสธและบอกกับผมว่ามันไม่เคยยุ่งของผมเลยแม้แต่ตอนที่ผมย้ายออกไปมันก็ไม่เคยเปิดตู้ฝั่งผมออกทุกอย่างที่เป็นของผมยังอยู่ในสภาพเดิมเหมือนตอนที่ผมออกไปผมหยิบพวงกุญแจนั้นใส่กระเป๋าไปด้วยก่อนจะออกไปรอพ่อมารับที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยผมกลับมาที่บ้านโดยที่ไม่ได้บอกมิวและโกหกมิวไปว่าผมจะกลับไปนอนที่ห้องกับไอ้เบนแม่ครับผมมีเรื่องจะถามแม่รู้ไหมครับว่าของแบบนี้มันคืออะไรผมหยิบพวงกุญแจนั้นขึ้นมาให้แม่ดูทีแรกแม่ของผมก็บอกว่ามันเป็นพวงกุญแจธรรมดาไม่ใช่เหรอแต่ผมบอกแม่ว่าให้ลองดูดีๆได้ไหมมันจะใช่สิ่งที่ผมคิดหรือเปล่าลูกไปเจอที่ไหนในกระเป๋าของพ่อเหรอผมรีบบอกปฏิเสธออกไปว่าไม่ใช่ของพ่อและมันเป็นของที่ผมเจอในตู้เสื้อผ้าของผมเองที่หอพักแม่ผมมีท่าทางอาการตกใจเป็นอย่างมากก่อนจะบอกกับผมว่าให้ส่งของนั้นมาแม่จะเก็บไว้เองผมเลยให้แม่ไปครับตั้งแต่วันแรกที่กลับบ้านมาถึงผมจะไม่ได้เห็นหน้ามิวแต่ผมก็รู้สึกคิดถึงและอยากจะกลับไปหาเธอมากๆแต่ใจหนึ่งกลับบอกกับตัวเองว่าผมไม่ควรจะกลับไปหาเธออีกแล้วเพราะมันมีบางอย่างที่ไม่ปกติคืนแรกของการกลับมานอนที่บ้านผมรู้สึกระส่ำระสายอย่างบอกไม่ถูกมันร้อนไปหมดและคิดถึงแต่หน้าของมิวจนทำให้ไม่สามารถข่มตานอนหลับได้อีกต่อไปผมเลยตื่นลุกขึ้นมานั่งและพิจารณาถึงความรู้สึกที่ตัวเองมีและคำพูดของลุงเร่ร่อนที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนผมคิดในใจว่าหรือตัวผมเองกำลังโดนของเข้าแล้วจริงๆมันถึงได้รุ่มร้อนตลอดเวลาที่ผมไม่ได้อยู่กับมิวคืนนั้นทั้งคืนผมเลยเลือกที่จะลองสวดมนต์และนั่งสมาธิแต่ผมก็ทำได้ไม่นานครับจนถึงเช้าที่ผมนั่งอยู่ในห้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆเพื่อให้จิตใจของตัวเองสงบแล้วแม่ก็เข้ามาหาผมที่ห้องและชวนผมไปทำบุญที่วัดด้วยกันระหว่างที่กำลังเดินทางไปที่วัดมิวก็โทรมาหาผมและโทรมาถี่มาก
จนผมต้องตั้งมือถือให้สั่นเอาไว้แต่พ่อกับแม่ก็ยังได้ยินอยู่ดีครับแม่ถามว่าใครโทรมาถึงไม่ยอมรับสายทีแรกผมไม่กล้าบอกจนพ่อผมถามย้ำอีกครั้งผมถึงได้ยอมบอกออกไปแล้วพ่อของผมก็เริ่มเสียงดังขึ้นมาทันทีว่าบอกให้ผมเลิกกับมิวไปตั้งนานแล้วทำไมผมถึงไม่ยอมทำตามผมได้แต่นั่งนิ่งไม่ตอบโต้อะไรจนถึงวัดจริงๆแล้วผมก็พอจะเดาได้ว่าแม่ชวนผมมาที่วัดทำไมผมลงจากรถและเดินตามพ่อกับแม่ไปที่ศาลาก็เจอกับหลวงตาที่เคยเจอกันบ่อยๆผมพนมมือขึ้นไหว้แล้วหลวงตาก็เรียกผมเข้ามานั่งใกล้ๆเป็นไงหลับไม่ลงเลยสินะผมอึ้งเล็กน้อยกับคำพูดของหลวงตาก่อนที่ท่านจะหยิบขันน้ำและยื่นมาให้ผมดื่มสิมาเหนื่อยผมรับขันน้ำมาถือไว้ในมือก่อนจะมองลงไปที่ขันน้ำซึ่งมันก็เหมือนกับน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรเลยผมหันไปมองหน้าแม่ที่พยักหน้าบอกให้ผมดื่มน้ำส่วนพ่อก็จ้องเขม็งมองมาแบบไม่ละสายตาและผมก็ไม่คิดเลยครับว่าการดื่มน้ำจากขันนั้นจะทำให้ผมทรมานไปหลายวันผมดื่มเข้าไปได้ไม่กี่อึกก็วางขันน้ำลงข้างๆตัวก่อนจะรู้สึกผะอืดผะอมคล้ายกับอยากจะอ้วกแล้วผมก็อ้วกออกมาครับซึ่งเด็กวัดที่อยู่ใกล้ๆก็เอากระโถนเข้ามารองไว้ให้ผมได้ทันและสิ่งที่ผมอ้วกออกมานั้นมันคือเลือดผสมกับอะไรบางอย่างสีดำๆแม่ผมส่งเสียงดังเพราะมีอาการตกใจเป็นอย่างมากไม่ต่างจากพ่อของผมเอ็งไม่ต้องเข้ามาให้พ่อมันเข้ามาจับเอาอ้วกออกมาให้หมดหลวงตาห้ามไม่ให้แม่ผมเข้ามาใกล้และพ่อผมเองก็รีบเข้ามาหาผมทันทีก่อนจะค่อยๆลูบที่หลังและถือกระโถนให้ผมอ้วกออกมาอีกหลายครั้งสีเลือดก็ค่อยๆจางลงแต่ยังมีเหมือนเมือกสีดำออกมาเรื่อยๆและไม่มีทีท่าว่าจะหมดครับผมยอมรับว่าตอนนั้นสติของผมค่อนข้างจะเลื่อนลอยและเหมือนจะหน้ามืดเพราะการอ้วกออกมาแต่ละครั้งมันเหมือนกับผมโดนล้วงคอให้อ้วกออกมาทั้งที่ไม่มีใครมาทำอะไรถ้าจะนานหลายปีเลยล่ะสิเสียงของหลวงตาแว่วมาให้ผมได้ยินพร้อมกับหน้าของมิวที่ลอยขึ้นมาในความรู้สึกสายตาของผมเริ่มจะพร่ามัวครั้งนี้ผมอ้วกออกมาเป็นเมือกสีดำก้อนใหญ่พอสมควรเลยครับพร้อมกับน้ำสีแดงซึ่งเป็นเลือดจางๆกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณที่ผมอยู่ตรงนั้นนอกจากนี้แล้วก็ยังมีกลิ่นเหม็นของอย่างอื่นด้วยมันเหมือนกับกลิ่นเนื้อเน่าๆไม่เหมือนกับกลิ่นอ้วกที่เราเคยได้กลิ่นกันเวลาที่อ้วกเพราะเมาหรือตอนที่ป่วยไม่สบายผมอ้วกออกมาจนหมดแรงเลยครับอดทนนะอดทนนะลูกพ่อพูดกับผมตลอดเวลาที่พยุงตัวผมไว้ไม่ให้ล้มแล้วก็มีของบางอย่างหล่นลงมาจากหิ้งพระซึ่งผมมารู้ทีหลังว่ามันคือกระถางธูปและเหตุการณ์ต่อจากนี้คือเหตุการณ์ที่ผมไม่ได้รู้ตัวอีกเลยครับกระถางธูปที่หิ้งพระข้างๆกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ได้หล่นลงมาแตกหลวงตาก็พูดออกมาทันทีว่ามันรู้ตัวแล้วซึ่งผมในตอนนั้นก็ไม่มีสติและจำอะไรไม่ได้แล้วครับหลวงตาบอกให้พ่อของผมและเด็กวัดอีกคนช่วยกันพยุงพาผมไปที่โบสถ์ส่วนแม่ของผมนั้นให้นั่งสวดมนต์แผ่เมตตาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเพราะถ้าแม่อยู่ด้วยและเห็นว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอาจจะเป็นการขัดจังหวะของการทำพิธีได้เมื่อมาถึงที่โบสถ์
หลวงตาก็บอกให้พ่อของผมสวดมนต์บทแผ่เมตตาทันทีและไม่ว่าผมจะเป็นอะไรก็ห้ามเข้าไปยุ่งหลวงตาจุดเทียนที่หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในโบสถ์ก่อนจะเริ่มสวดมนต์ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นบทสวดอะไรครับแต่ที่รู้พ่อบอกกับผมว่าตอนนั้นผมตัวสั่นไม่ยอมหยุดและสั่นแรงมากขึ้นเรื่อยๆแถมยังเริ่มมีฟองน้ำลายสีแดงซึ่งคิดว่าน่าจะปนกับเลือดไหลออกมาจากปากพ่อเป็นห่วงผมมากพยายามสวดบทแผ่เมตตาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นภาษาจนหลวงตาต้องพูดเสียงดังเพื่อเรียกสติพ่อจึงพยายามสวดให้เป็นปกติได้พ่อหลับตาลงและตั้งใจสวดจนกระทั่งได้ยินเสียงกรี๊ดของผู้หญิงพ่อของผมเองที่ปกติไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ก็เชื่อสนิทเลยครับเพราะเหตุการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นในตอนกลางคืนแต่มันเกิดขึ้นเอาตอนกลางวันแสกๆสักพักใหญ่ทุกอย่างก็สงบลงผมไม่มีอาการตัวสั่นแล้วและหลวงตาเองก็บอกให้พ่อของผมลืมตาแล้วรีบเอาผ้าไปเช็ดหน้าเช็ดตาให้ผมซะผมกลับมาได้สติอีกครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองนอนอยู่ที่บ้านแล้วครับผมมีอาการเพลียไปหลายวันและรู้สึกเลื่อนลอยไม่ค่อยมีสติพอเริ่มจะลุกไหวแล้วพ่อกับแม่ก็ให้ผมไปปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงตาประมาณ1 เดือนซึ่งหลังจากกลับมาผมก็รู้สึกเหมือนเข้าใจตัวเองและได้ค้นพบตัวเองมากขึ้นกลับมารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าและพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งตลอดเวลาที่ผมไปปฏิบัติธรรมผมก็ไม่ได้รู้ข่าวคราวของมิวอีกเลยครับแต่พอโทรไปคุยกับไอ้เบนซ์มันก็บอกว่ามิวมาหาผมที่ห้องอยู่เหมือนกันแต่มันก็บอกไปว่าผมกลับบ้านหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอมิวอีกแม้แต่ที่มหาวิทยาลัยก็ไม่เจอซึ่งก็มีคนมาบอกกับผมว่าเธอทำเรื่องลาออกไปแล้วเรื่องราวของผมก็มีประมาณนี้ครับและผมเองก็อยากจะบอกว่าการที่เรามีรูปร่างหน้าตาที่ดีบางครั้งมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปผมขอฝากเรื่องนี้ให้เป็นข้อคิดกับทุกคนว่าคุณไสยหรือไสยศาสตร์มันไม่เคยให้คุณหรือให้ประโยชน์กับใครหรอกนะครับอย่าได้คิดลองดีเลยครับบาปทั้งตัวคนทำและเป็นกรรมติดตัวเราไปตลอดชีวิตด้วยขอบคุณครับ